สวัสดีนะครับก็มาเจอกับพี่ริวนะครับแล้วก็เกม Battle Cat นะครับหรือว่าพี่ริวกำลังคิดชื่อไทยนะครับว่าเกมนี้น่าจะชื่อไทยว่าแมวป่วนกวนหันษานะครับ เพราะว่ามีน้องแมวนะครับออกมาเป็นกองทัพเป็นขโยงเลยนะแล้วก็พาเพื่อนๆมาด้วยนะครับตอนนี้พี่ริวก็มาอยู่ใน chapter ที่3นะครับก็เล่นมาจนถึงด่านมูลแล้วแหละ ไม่รู้คนคิดเกมนี่ต้องจินตนาการล้ำเลิศขนาดไหนนะครับสู้กันบนโลกแล้วมาถึงดวงจันทร์ได้นะครับก็เพิ่งจะมาถึงครั้งแรกเลยลองดูแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่ริวก็อัพแมวมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะก็น่าจะพอได้อยู่นะมาลองดูแล้วกันแต่ว่าส่วนใหญ่ด่านมูนเนี่ยมันเป็นด่านสุดท้ายของเอพิโซดใช่ไหมครับมันก็จะมีบอสแบบโหดๆออกมาเนาะก็ไม่รู้ว่าบอสรอบนี้จะเป็นใครนะครับก็ลองลุยกันดูเลยดีกว่านะครับมากูไม่ได้เปิดของใช้อะไรเลยเนาะสู้กันสดๆเพียวๆเลยนะครับมาดูซิโอ้โห มาถึงก็เจอจิงโจ้เจอแมวน้ำโอ้ยจิงโจ้มาเร็วด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไหวไหมเนี่ยด่านนี้มีความโหดครับสงสัยจะไม่ไหวแน่เลยจิงโจ้มาเร็วด้วยอ่ะโอ้จิงโจ้ไปแล้วเดี๋ยวรีบภาพขึ้นก่อนแมวน้ำนี่สิโอเครอดครับโอ้โหกระต่ายมากันนึ้มเลยโอ้โหมากันเยอะจริงๆโอ้เยอะมากครับไหวไหมครับเนี่ยโอ้ยพี่ริวนี่แพ้แมวน้ำอย่างแรงโอ้ยอุ้ยนี่มาแต่ตัวแบบโหดๆทั้งนั้นเลยครับทั้งกระต่ายทั้งแมวน้ำผีเสื้อโอ้โหด่านนี้สุดจริงครับจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้ยอยากปืนใหญ่กับจักไว้ก่อนนะเฮ้ยเรียกว่าคิลลี่ได้แล้วอะครับไหนดูซิเดี๋ยวขอเรียกปืนใหญ่มาเยอะๆหน่อยยิงเลยดีไหมโอ้เรียกไม่ได้ครับ เรียกว่าคิลลี่ไม่ได้โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องยิงแล้วล่ะกักไว้ไม่ได้แล้วโอ้โหแมวน้ำ3 ตัวลืมมองไปเมื่อกี้ไม่เห็นครับเสียได้หลายเลยโอ้ยมากันหึ่มเลยครับเรียกกันไม่ทันเลยถ้าออกมาเยอะมากอย่างนี้เราจะดันเข้าไปไหวไหมเนี่ยโอ้ยดูสิมาเร็วๆมาเร็วๆพี่ริวก็เรียกรัวๆเหมือนกันครับมารัวๆพี่ริวก็เรียกรัวๆนะครับนี่แน่วาคิรี่แบบใช้เงินซื้อเยอะมากครับอยากเรียกหลายๆตัวแต่มันเรียกไม่ได้เนี่ยกว่าจะออกซาร์รีซาร์ทีนึงก็นานครับอุ้ยเงินมี 9,000 กว่าครับนี่ใช้ทิ้งใช้ขว้างได้เรียกแหลกจะมีอะไรแปลกๆออกมาไหมอ่ะคือกลัวว่าจะมีอะไรแปลกๆออกมาไม่กล้ายิงปืนใหญ่เลยนะครับนะอุ้ยตีรัวตีรัวปุ้งโอ้ยรัวครับรัวมากโอ้ยสุดโอ้ยไหวอ่ะได้อยู่นะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยกองทัพเราหายไปเยอะเหมือนกันนะรัวๆครับรัวโอ้ยดูฐานเขาพลังเก้าเท่าไหร่99,000ตีกันเมื่อไหร่ตายครับขอโทษพลัง900,000นี่ตีกันเมื่อไหร่ตายครับงั้นยิงนะยิงแต่คงไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะยิงไปก่อนแล้วกันโอ้ยพลัง900,000ตีกันเมื่อไหร่ตายครับดูดิพลังเยอะมากครับเรื่องนี้ต้องเรียกแมวเรานะครับกวนที่แมวเราต้องเรียกมันเยอะๆอุ้ยดูดิวอลคิรี่ตายอ่ะเสียดายครับไม่ได้ละถ้าอย่างนี้ ยิงได้ยิงไปก่อนนะครับถ้าอย่างนี้ยิงได้ต้องยิงไปก่อนโอ้แล้วดูพลังฐานเขาครับเยอะมากอะครับโอ้โหเริ่มไม่ไหวแล้วกองทัพเราเริ่มอ่อนแรงแล้วโดนดันกลับแล้วอะโอ้ยฐานพลัง900,000ตีกันกี่ชั่วโมงครับ ตีกันกี่ชั่วโมงครับไม่ได้เตรียมใจมาว่าจะเล่นนานๆนะปกติเล่นด่านหนึ่งประมาณ5 นาที10 นาทีมันก็ไม่น่าเกิน5 นาทีมั้งนะยิงเลยไม่สนใจแล้วไม่กักแล้วยิงเต็มเป็นยิงพลังเรากลับเงินเรากลับมาแล้วออกมาเยอะมากครับต้องดันกับเขาเอาของพี่ริวก็แมวยังอัพไม่ค่อยเยอะด้วยสิมีแค่วาคิลี่แมวกล่องแล้วก็มีแค่วาคิลี่กับแมวกล่องเองที่อัพเต็มตัวอื่นก็อัพเกือบเต็มนะครับเกือบเต็มอยู่กี่ตัวเกือบเต็มก็ไม่กี่ตัวเองนะ จะไหวไหมเนี่ยดูดิแล้วกว่าจะดันเขากลับไปได้เงินหมดอีกแล้วว่าเงินหมดอีกแล้วโอ้ยใจคอไม่ดีเลย เงินหมดเวลาเงินหมดใจคอไม่ดีเลยนะจะไหวไหมครับโอ้ยจิงโจ้โอ้ยต่อยจิงโจ้ต่อยหงายเลยวาคิลี่เราแพงนะมาต่อยเราหงายได้ไงยิงปืนใหญ่เต็มแล้วต้องยิงไงเหมือนกันนะโอ้ดูดิออกมาเพียบเลยดันไม่กลับครับเยอะเขาดันเรากลับมาแล้วว่าอย่างนี้พี่ริวว่ามีเป็นชั่วโมงนะก็ออกมากันขนาดนี้แล้วฐานพลังขนาดนี้วาคิลี่เรากว่าจะเรียกออกมาได้ก็ยากนะ ออกมาแล้วก็ตายง่ายซะเหลือเกิน วัยรุ่นเซ็งอะครับโอ้แล้วดูดิตัวแดงนะเทียบเลยดันไม่กลับด้วยต้องดันให้กลับไปครับโอ้ดูดิตัวแดงออกมาเทียบเลยทั้งแมวน้ำทั้งอะไรโอ้ยไหวไหมเนี่ยยิงโอ้ยวาคิลี่เราจะตายแล้วโอ้เยอะโอ้ยเริ่มโดนดันกลับแล้วครับแมวเราโตมเกิดไม่ทันนะครับเนี่ยดูดิแมวเกิดไม่ทันรัวเริ่มรัวแล้วครับเริ่มรัวแล้วมาเจ
จะไฟเหรอจะไฟเหรอมาเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละแมวหมู่เราไม่กลัวครับ เจอแมวหมู่หน่อยเว้นแมวหันษาเรามาเข้ามายิงแหลกรัวเข้าไปอุ้ยดูรัวสุดครับเอาไปเลยครับรัวป้าบหกแสนแล้วครับมาอย่านะอ้วนแมวปวดเราโอยรัวครับอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวใจเย็นเอ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเอ้ยโอ้ยแล้วดูดิดันเรากลับเลยอ่ะโอ้ยวากิลี่เกลี้ยงครับโอ้ยตีเร็วด้วยโอ้ยอะไรกันนี่คืออะไรเฮ้ยโอ้ยโหดอ่ะโหดมากครับเดี๋ยวใจเย็นดิโอ้ยยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยตีเราตายหมดเลยอ่ะโอ้โหโหดครับดันถอยหลังเลยอ่ะเมื่อกี้ก็มีปืนใหญ่ยิงแล้วนะอุ้ยดูดิตีทีหนึ่งแมวกล่องเราถึกสุดคือเขาทุบทีเดียวไปเลยอะครับโอ้โหถ้าขนาดนี้ โกงมากโอ้ยโกงสุดๆอะไรอ่ะน่าเกลียดที่สุดโอ้โหเดี๋ยวสงสัยพี่ริวต้องไป ไปหาวิธีชนะไอ้ตัวนี้ก่อนละดูดิเล่นไป12 นาทีกว่าแล้วก็ตายครับเห็นนะสงสัยต้องอัปเกรดอีกเยอะอ่ะถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหฝากความแค้นเอาไว้นะครับเรามีอะไรบ้างอ่ะสงสัยต้องใช้ของพวกนี้ไหมเปิดให้หมดเลยไหมพี่ริวว่ายังไม่ไหวครับต้องไอ้นี่ก่อนต้องไปอัพเลเวลตัวละครก่อนเพราะว่าเลเวลพี่ริวยังไม่มันมีตัวเต็มอยู่ไม่กี่ตัวยังอัพได้กี่ตัวเนี่ยอัพไททันไททันก็ยังอัพไม่เต็มอัพฐานเต็มไปแล้วเดี๋ยวต้องอัพไททันแล้วก็พี่ริวสงสัยต้องอัพกันอีกสักประมาณหนึ่งเลยแหละแมวยีราฟก็ยังไม่ขึ้นมีแค่แมวกล่องครับขึ้นเต็มแล้วก็วาคิลี่เต็มยังไม่เต็มหลายตัวครับเยอะงั้นเดี๋ยวพี่ริวต้องอัพแมวให้มันเต็มก่อนเนี่ยแล้วค่อยไปทักทายเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เจอแมวโกงอ่ะเจอโกงนะครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนหอมปากหอมคอเดี๋ยวขอไปทาแผลก่อนนะ โดนตืบร้ายกาจนะครับแล้วเดี๋ยวไว้กลับมาล้างแค้นกันใหม่นะครับรอบหน้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกับพี่ริวในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ